คนทำสวน Trädgårdsmästare Gardener ภาษาไทยก่อนนะคะดอกทิวลิป Tulip Tulips ภาษาสวีเดนนะคะทุลพอนดอกเดียวนะคะหลายดอกก็ทุลพอนเนอร์ดอกหัวใจนายพลนะคะภาษาไทยแปลเอาเองนะคะภาษาสวีเดนก่อนนะคะเลยนันเซตตาภาษาอังกฤษนะคะ Heartbreed Flower ดอกถัดไปนะคะก็คือดอกเดซี่นะคะเดซี่นี่จะมีหลายรูปแบบนะคะแต่ที่เห็นกันในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็คือเดซี่ที่ขึ้นตามสนามหญ้าแล้วก็ต้นมันจะไม่สูงนะคะแล้วก็มีเดซี่ที่เขาปลูกเองนะคะเดซี่ภาษาอังกฤษภาษาสวีเดนจะเรียกว่าทูซันเชิร์นอ่ะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็จะเดซี่ฟลาเวอร์หลายดอกก็เดซี่ฟลาเวอร์สนะคะมาแล้วนะคะภาษาดอกที่เรียกยากนะคะแต่ภาษาไทยก็เรียกง่ายนะคะก็คือกุหลาบพันปีนะคะมีหลายชนิดนะมีหลายสีนะคะแต่ที่บ้านนี่สีชมพูนะคะมีสีชมพูเข้มชมพูอ่อนสีขาวมีตั้งหลายชนิดนะคะเอานะคะภาษาสวีเดนกับภาษาอังกฤษนี่จะเรียกคล้ายกันนะคะภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าโรดรูเดนดรอนนะคะภาษาอังกฤษก็จะออกไปทำนองเดียวกันนะคะโรดรูเดนดรอนนะคะก็คล้ายๆกันนะคะดอกสีขาวนี่นะคะชอบขึ้นตามเนินเขานะคะใบของมันจะเป็นสีเงินนะคะถึงเรียกว่าซิลเวอร์นะคะเริ่มต้นของมันนะก็คือซิลเวอร์อาร์บนะคะภาษาสวีเดนนะคะซิลเวอร์อาร์บนะคะส่วนภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าซิลเวอร์เฮริเทจฟลาเวอร์นะคะหลายดอกเช่นกันนะคะฟลาเวอร์สซิลเวอร์เฮริเทจฟลาเวอร์สส่วนภาษาสวีเดนก็ซิลเวอร์อาร์บนะคะมาแล้วนะคะดอกไม้โปรดของดิฉันนะคะดอกสีชมพูนี้ก็เรียกว่าดอกโบตันนะคะแล้วก็ภาษาสวีเดนจะเรียกว่าพิยูนนะคะถ้าดอกเดียวนะคะภาษาอังกฤษก็เช่นกันนะคะดอกเดียวก็จะเรียกว่าพิยูนีนะคะถ้าหลายดอกก็จะเปลี่ยน y เป็น i เติม es ใช่ไหมคะพิยูนีสนะคะมาแล้วนะคะดอกโบตันอีกชนิดหนึ่งนะคะสีชมพูอ่อนนะคะสดใสมากเลยนะคะภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าโรซาพิยูนนะคะถ้าหลายดอกก็โรซาพิยูเนอร์นะคะภาษาอังกฤษก็จะพิงค์พิยูนีนะคะแล้วก็ถ้าหลายดอกก็จะพิงค์พิยูนีสนะคะเปลี่ยน y เป็น i เติม es นะคะมาแล้วนะคะนี่ก็คือดอกโบตันเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นโบตันชนิดหอมนะคะภาษาสวีเดนเขาก็จะเรียกว่าดอกพิยูนนะคะถ้าหลายดอกก็ดอกพิยูนนะคะภาษาอังกฤษก็คงจะใช้คำเดียวก็คือว่าพิยูนีนะคะพิยูนีมันจะหอมมากเลยนะคะเวลาเขาบานนะคะส่งกลิ่นหอมไปทั่วเลยนะคะดอกสีเหลืองนี้นะคะก็ไม่ต่างไปกันกับดอกคูนนะคะดอกและใบนี่จะคล้ายดอกคูนประเทศไทยมากนะคะก็ตั้งชื่อไปเลยดอกคูนสีเหลืองนะคะจะแบบออกเร็วมากแล้วก็ร่วงเร็วมากค่ะดอกคูนนะคะภาษาสวีเดนก็จะกืนเร่งนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็จะลาบุนุมนะคะลาบุนุมลาบุนุมมาแล้วนะคะดอกสีเหลืองนะคะจะออกเต็มทุ่งเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วจะมาตามปกติแล้วจะมาเดือนมิถุนายนนะคะเหลืองเต็มทุ่งหน้าบ้านนี่เองค่ะภาษาไทยก็จะเรียกว่ามิสโซโทนะคะตามรูปแบบของภาษาอังกฤษเป๊ะเลยนะคะส่วนภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าแชริงทันด์แชริงทันด์มาแล้วนะคะดอกที่ส่งกลิ่นหอมเช่นกันนะคะภาษาไทยก็อยู่ในตระกูลดอกสายน้ำผึ้งนะคะส่วนภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าคาปริฟูนนะคะคาปริฟูนนะคะส่วนภาษาสวีเดนก็ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าฮันนี่ซักเคิลนะคะฮันนี่ซักเคิลนะคะ
และถัดไปก็คือดอกลูพีนนะคะมันจะมีหลายสีมากเลยนะคะดอกลูพีนเนี่ยแต่ที่บ้านมีสีเดียวคือสีม่วงจริงๆแล้วมันจะมีสีม่วงเข้มม่วงอ่อนสีชมพูสีเหลืองสีแดงสีขาวนะคะมันจะออกตามทุ่งนะคะมันจะแบบขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วมากตามทุ่งตามเนินเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าลูพีนนะคะดอกเดียวนะคะถ้าหลายดอกก็จะลูพีนเนอร์แล้วก็ภาษาอังกฤษก็เช่นกันนะคะลูพีนดอกเดียวนะคะหลายดอกก็ลูพีนส์นะคะเติม s ไปนะคะมาแล้วนะคะดอกที่สวยแต่อันตรายนะคะมันจะมีหนามแหลมคมมากนะคะดอกกุหลาบป่านี้นะคะจะมีหลายสีหลายชนิดนะคะดอกบางดอกหนาดอกเป็นชั้นแบบนี้นะคะมีสีเข้มชมพูเข้มชมพูอ่อนสีขาวสีแดงแดงแดงเข้มแดงอ่อนนะคะก็ผลของมันก็จะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างใบของมันไอ้ดอกของมันก็ไปทำน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะไปทำน้ำหอมอะไรเงี้ยได้นะคะภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่านิปุนรูสนะนิปุนรูสุภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าโรสฮิปนะคะดอกสีม่วงถัดไปนี้นะคะมันสวยมากเลยนะคะท่ามกลางดอกอื่นๆนะคะดอกไอริสนะคะดอกภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าอีริสนะคะอีริสนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็มีชื่อหลายอย่างนะคะเจอร์มันไอริสนะคะก็เรียกกันนะนี่ก็ตระกูลดอกไอริสเช่นกันนะคะภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าอีริสนะคะมีทั้งสีม่วงเข้มม่วงอ่อนสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีเหลืองก็มีนะคะก็มีหลายรูปแบบนะคะที่บ้านจะมีสีม่วงอย่างเดียวนะถัดไปก็จะเป็นสตรอเบอรี่ป่านะคะสมูนทรูนสมูนทรูนนะคะภาษาสวีเดนนะคะนี่นะคะดอกที่สวยส้มเข้มนี้นะคะจะพลาดไปไม่ได้เลยนะคะก็คือดอกฝิ่นนั่นเองนะคะสวีเดนก็คือวานหมู่วานหมู่นะคะภาษาอังกฤษก็คือดอกป๊อปปี้นั่นเองนะคะป๊อปปี้ป๊อปปี้นะคะถัดไปนะคะดอกสีม่วงนี่นะคะจะออกนะคะเริ่มดอกแรกๆของฤดูใบไม้ผลิเลยนะคะก็คือดอกครูครัสนั่นเองนะคะหรือว่าครูคุสภาษาสวีเดนนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็คือครูคัสนะคะดอกสีชมพูจากต้นไม้นี่นะคะก็คือดอกเชอร์รี่หรือดอกซากุระนั่นเองนะคะคนสวีเดนก็จะเรียกว่าชอสแบบรูมูชอสแบบรูมูคือแบบมันจะไม่มาดอกเดียวนะคะทั้งต้นเนี่ยนะคะมันจะมาหลายๆดอกก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้ยินเขาใช้คำนี้เลยนะคะ Just Bloom นะคะภาษาอังกฤษก็จะคือ Cherry นะคะ Cherry นะคะและนี่ก็คือดอกทิวลิปอีกเช่นกันนะคะปลูกไว้หลายชนิดมากนะคะที่บ้านนะคะดอกทิวลิปภาษาอังกฤษนะคะภาษาสวีเดนก็จะเป็นทุลพานดอกเดียวนะคะถ้าหลายดอกก็ทุนพอนเนอร์อย่างที่บอกไปนะคะและนี่ก็คือดอกทิวลิปอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นชั้นหลากสีนะคะสวยงามมากนะคะที่บ้านนะคะเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะภาษาสวีเดนก็จะทุนพอนหลายดอกก็ทุนพอนเนอร์อย่างที่บอกไปนะคะภาษาอังกฤษก็ทิวลิปส์นะคะดอก forget me not นะคะมาแล้วนะคะดอกจะเล็กๆๆนะคะสีม่วงเข้มม่วงอ่อนนะคะภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่า forget me a นะคะอย่าลืมฉันนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็แน่นอนนะคะ forget me not นะคะดอกอย่าลืมฉันนะคะ มาแล้วนะคะนี่ก็เป็นดอกไม้โปรดของดิฉันเช่นกันนะคะมันจะมีหลายสีนะคะมีสีชมพูอ่อนชมพูเข้มสีแดงสีขาวนะคะที่บ้านจะมีสีนี้อย่างเดียวนะคะตั้งชื่อให้มันว่าดอกเล็บมือนางก็แล้วกันนะคะไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรเหมือนกันนะคะแต่ว่าภาษาสวีเดนนะคะเขาจะเรียกว่า finger boy นะคะคือจะไม่ได้ยินเขาเรียกพูลอนนะคะคือหลายตัวอะไรเงี้ยไม่เคยได้ยินนะคะfinger boy แล้วก็ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า digitalist flowers เพราะว่ายาตัวนี้นะไอ้ดอกไม้ดอกพวกนี้นะคะจะเป็นยารักษาโรคหัวใจ
นะคะสมัยก่อนนะคะสมัยนี้ก็ยังมีการสกัดเช่นกันนะคะแต่ว่าก็ยังใช้อยู่นะคะแต่ว่าดอกไม้พวกนี้นะคะมันมีพิษอยู่ในตัวของมันนะคะถ้าไปจับมันแล้วก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะเด็กๆต้องระวังมาแล้วนะคะดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบนี่ก็ภาษาสวีเดนก็จะเรียกว่าหนึ่งดอกก็เอ็นรูสนะคะถ้าหลายดอกก็รูสุภาษาอังกฤษก็โรสนะคะโรเซสนะคะก็ง่ายนะคะทุกคนก็เรียกได้นะคะดอกที่มาถึงนี้นะคะก็คือดอกลายแหลกนะคะภาษาไทยนะคะภาษาไทยเรียกตามภาษาอังกฤษนะคะลายแหลกนะคะแต่ภาษาสวีเดนนะคะเขาก็จะมีภาษาของเขาเองคือซิเรนนะคะหลายดอกก็ซิเรนนะคะดอกนี้นะคะจะแบบว่ามีทั้งสีม่วงสีขาวนะคะแล้วดอกไม้นะคะที่ขึ้นตามฤดูกาลนะคะลืมบอกคำศัพท์ตัวนี้ไปนะคะคือพิเรนนะนี่คือแบบดอกไม้ที่ขึ้นมาตามฤดูกาลไม่ต้องไปปลูกเขานะคะถึงเวลาเขาก็โผล่ขึ้นมาตามกำหนดนะคะตามช่วงฤดูที่เขาออกดอกนะคะทีนี้ภาษาสวีเดนนะคะจะเรียกว่ากุลวิวากุลวิวานะคะส่วนภาษาไทยก็ตรงมากที่สุดก็คือดอกขจรนะคะส่วนภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าcowslip นะคะหรือว่า cowslips นะคะจะเป็นดอกไม้ที่แบบว่าขึ้นมาตามทุ่งตามสนามหญ้าอะไรเงี้ยนะตอนหลังก็มีการผสมหลายสีนะคะมีสีแดงและสีต่างๆนะคะออกไปนอกเหนือจากสีเหลืองนะคะ